สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ครูประดิษฐ์ Channel กันอีกครั้งนะครับครูประดิษฐ์ Channel นะครับในเทปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับเรื่องของมี PEI Sheet นะครับแล้วทำไมไม่ยอมใช้นะครับเจ้าตัว PEI Sheet นะครับก็จะเป็นแผ่นนะครับแบบนี้นะครับคล้ายๆแผ่นอะคริลิกนะครับสีชานั่นเองนะครับแต่เขาจะมีความพิเศษนะครับเวลาที่เราปริ้นงานนั้นเนี่ยนะครับงานก็จะยึดเกาะอยู่บนเจ้าแผ่น PEI Sheet D นั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมก็ได้ทำการซื้อเจ้าแผ่น PEI Sheet มานะครับแล้วก็ได้ทำการทำคลิปนะครับไปทั้งหมด2คลิปแรกนะครับก็จะเป็นคลิปที่เอาไว้ปริ้นนะครับปริ้นงานจริงๆนะครับสามารถไปดูได้แล้วก็คลิปที่2นะครับก็มาพูดนะครับว่าเจ้า PEI Sheet มีลักษณะเป็นยังไงนะครับก็ลักษณะนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็เป็นคล้ายแผ่นอะคริลิกนะครับถ้าลักษณะคุณสมบัตินะครับในการปริ้นงานเนี่ยถ้าให้เทียบเคียงนะครับความเหมือนนั้นเนี่ยผมก็บอกได้เลยว่าเหมือนเจ้าตัวคาร์ท็อปเทปนะครับหรือว่าเจ้าตัวเทปทนความร้อนนะครับซึ่งเจ้าแผ่น PEI Sheet เนี่ยนะครับสามารถที่จะส่งผ่านความร้อนนะครับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ผม30องศานะครับไปจนถึง120องศานะครับเขาก็จะยังไม่มีอาการละลายนะครับแต่ถ้าเกินกว่าไปถึง200นั้นเนี่ยนะครับก็มีสิทธิ์ละลายได้นะครับเพราะว่าเวลานอยเซลนะครับพอเวลาจิ้มลงไปโดนนะครับเขาก็จะเป็นรอยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าแผ่น PEI Sheet นะครับผมก็จะใช้กิ๊บหนีบรอบตัวเขานะครับแล้วก็ด้านที่แตะไม่ถึงนะครับผมก็จะใช้เป็นเจ้าตัวเทปนะครับ 3M นะครับทำการแปะนะครับก็เป็น 3M แบบนี้นะครับแปะผลปรากฏนะครับในตอนแรกก็ปริ้นงานได้ดีนะครับถ้าเป็นงานขนาดเล็กนะครับก็จะปริ้นได้ดีนะครับแต่ถ้าเป็นงานชิ้นใหญ่นะครับเขาจะปริ้นงานได้ไม่ค่อยดีนะครับเนื่องจากว่านะครับเขาเป็นแผ่นพลาสติกนะครับเขาก็จะมีความอ่อนตัวนะครับเมื่อได้รับความร้อนนะครับแล้วก็ได้รับแรงจากกิ๊บที่หนีบลงไปนะครับเขาก็จะมีการโก่งหรือแอนตัวเป็นร่องนะครับบนพื้นผิวนะครับในขณะที่ปริ้นงานนั้นเนี่ยแอนสูงสุดนะครับที่ผมวัดได้นะครับโดยใช้เจ้าตัวแซกผมวัดนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ700ไมครอนนะครับซึ่งเป็นระดับที่รับไม่ได้นะครับที่ผมรับไม่ได้เลยนะครับจุดที่ต่ำสุดนะครับที่มีความผิดพลาดนะครับก็จะอยู่ที่ระดับ10ไมครอนนะครับแต่ในที่นี้นะครับเขาก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราปริ้นงานชิ้นใหญ่นะครับงานในเลเยอร์แรกนะครับหัวเจ้าตัว hot end ของเรานะครับอาจจะไปขูดไปทำลายเจ้าตัวแผ่น PEI Sheet ได้นะครับแล้วก็ทำให้งานชิ้นแรกนะครับออกงานในไม่ใช่ชิ้นแรกนะครับในเลเยอร์แรกนั้นเนี่ยนะครับปริ้นออกมาได้ไม่ดีนั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้นะครับวิธีการวัดผมก็ใช้แซดโผบวัดนะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับไม่ใช้แซดโผบวัดอาจจะใช้เป็นไดแอลเกจก็ได้นะครับแต่ในที่นี้นะครับจากที่ผมได้วัดดูนะครับก็มันก็มีปัญหาจริงๆนะครับในการปริ้นงานผมก็เลยยกเลิกไม่ใช้เจ้าแผ่น PEI Sheet ไปนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาค่อนข้างมากนะครับถามว่าปริ้นงานเขายึดเกาะได้ดีไหมนะครับยึดเกาะได้ดีนะครับแล้วก็ข้อดีของเขาไม่มีฝุ่นผงไม่มีกลิ่นนะครับเวลาเราแกะงานก็แกะได้ง่ายนะครับในกรณีที่เป็นงานชิ้นเล็กนะครับเพราะฉะนั้นงานชิ้นใหญ่ไม่ได้นะครับผมก็ไม่รู้จะติดตั้งเจ้า PEI Sheet ไว้ทำไมนะครับผมก็ทำการเก็บเข้ากุไปนั่นเองนะครับนี่ก็คือสาเหตุที่ผมไม่ใช้เจ้าแผ่น PEI Sheet นะครับเพราะว่าผมใช้แผ่นกระจกธรรมดาแล้วก็ทาเจ้าตัว ABS จุ้ยลงไปนะครับผมก็ได้ความเรียบนะครับที่ปริ้นงานระดับ100ไมครอนได้แล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นงานตัวนี้นะครับที่ผมได้ลองปริ้นให้ทุกท่านดูไปนะครับก็อันนี้จะเป็นในส่วนของการเปิดฟังก์ชัน Auto Level นะครับแล้วก็จะแผ่นนี้นะครับไม่เปิดฟังก์ชัน Auto Level นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะปริ้นงานระดับเลเยอร์ที่100ไมครอนได้นะครับแต่ถ้าใช้เป็นแผ่น PEI Sheet นะครับบอกได้เลยนะครับว่างานชิ้นใหญ่แล้วก็ปริ้นไปเนี่ยนะครับยากมากนะครับที่จะปริ้นได้100ไมครอนเรียบๆแบบนี้นะครับ
ถ้าไม่ใช้ฟังก์ชันออโต้เลเวลนะครับแล้วก็ในการพิมพ์งานแต่ละครั้งนะครับในการยืดหดตัวของเจ้าแผ่น PI Sheet แต่ละครั้งนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะยืดหดตัวไม่เท่ากันนะครับก็แล้วแต่อารมณ์นะครับว่าตรงนี้ฉันอาจจะสูงนะครับในรอบนี้อาจจะต่ำในรอบหน้าก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าตัวฟังก์ชันออโต้เลเวลนะครับยิ่งไม่เป็นผลนะครับใหญ่เลยนะครับจากการที่ผมได้ลองนะครับแต่ถ้าเป็นในกรณีฮิตเบสที่มีขนาดเล็กนะครับผมก็แนะนำนะครับว่าใช้ได้นะครับเพราะว่ามันก็จะไม่เหมือนเจ้าฮิตเบสแผ่นใหญ่นะครับฮิตเบสแผ่นใหญ่เวลาเขาคอนโทรลระดับนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะยากนะครับแต่ถ้าเป็นฮิตเบสนะครับที่มีขนาดเล็กนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะคอนโทรลได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็มาพูดถึงนะครับว่าทำไมผมมีเจ้า PI Sheet แล้วทำไมถึงไม่ใช้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับมีอะไรให้ติดตามนะครับก็ลองมาติดตามกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอได้รับความขอบคุณนะครับจากผมในแมนกูประดิษฐ์นะครับก็ยังไงกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย